ครั้งที่แล้วที่เราทำ art lesson เกี่ยวกับ Blackpink เนี่ยมันเป็น EP แรกของ art lesson ด้วยแล้วก็เราก็ตั้งชื่อเอพิโซดไปว่าBlackpink Perfect Composition เพราะว่าใน MV Cute This Love ทำทุกอย่างในเชิงอาร์ตแบบว่า perfect กันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบแล้วก็การใช้สีแล้วก็เรื่องของ movement อะไรเงี้ยทุกอย่างมันพอดี perfect พอเหมาะพอเจาะไปหมดตอนนี้ Blackpink เขาก็คัมแบ็กกลับมาแล้วกับเพลงใหม่เนาะเราก็มาดูกันดีกว่าว่าในเพลงใหม่เนี่ยเขาจะยัง perfect composition อยู่หรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะผมเจนนี่ทำให้เรานึกถึงโรกใน X-Men อะซึ่งเป็นตัวละครที่เราชอบมากแล้วเราเคยกัดสีเป็นแบบนี้เพราะว่าแบบเราชอบโรกด้วยคือเราว่ามันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของ MV K-pop ส่วนใหญ่เลยนะที่จะใช้สีเยอะมากซีนบ่อยๆเปลี่ยนเสื้อผ้ามีสมาชิกวงที่เยอะซึ่งนั่นทำให้หลายๆ MV อะ fall apart คือพอเล่นๆไปสักครึ่งหนึ่งแล้วมันเริ่มรู้สึกเหมือนคนละเพลงกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ค่ายของ Blackpink ทำได้ดีมาตลอดเนี่ยก็คือไม่ว่า MV มันจะมีองค์ประกอบเยอะขนาดไหนอ่ะเขาก็ carry ให้ทุกอย่างอ่ะดูเป็นเรื่องเดียวกันลื่นไหลตั้งแต่ต้นจนจบได้แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัว How Do You Like That ถึงจะสวยแต่ว่าก็คล้ายๆอันที่ผ่านๆมาจนกระทั่งในรอบเนี้ยเราจะพูดถึงการคุม visual เพื่อให้มันสามารถ storytelling เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบได้กันละกันcomposition นี่เหมือนเป็นกระดูกแกนกลางของร่างกายคนเรานะปกติ MV ตัวหนึ่งอ่ะมันมี compose หลายอย่างอยู่ละแต่ว่าในช่วงแรกของ How Do You Like That เขาใช้ compose อยู่แค่แบบเดียวแต่ว่าเป็นแบบเดียวที่แตกแขนงย่อยออกไปได้2อย่าง center ก็คือเป็นแบบที่ตัวเอกอยู่ตรงกลางภาพเป็นหลักแล้ว center เนี่ยแบ่งออกได้เป็น2 school ก็คือ centered symmetry แล้วก็ centered non symmetry Center Symmetry ก็คือฉากแรกของ MV เลยที่เป็น Stage คำว่า Symmetry แปลว่าเท่ากันหรือเราจะใช้คำว่า Mirror ก็ได้แบบเหมือนเอากระจกสะท้อน2ด้านปีกบันไดแม้แต่เส้นที่พื้นทุกอย่างมัน Mirror กันดังนั้นมันจึง Symmetry กันแบบที่2คือ Center Not Symmetry ก็คือตัวเอกเราอยู่ตรงกลางก็จริงแต่ว่าฉากหลังอะจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะในส่วนนี้เราจะยกจีซูขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าจีซูสวยเหลือเกินใน MV นี้ฉากยกผ้าลงอันนี้เป็น center symmetry ไหมคะ1 2 3ให้เวลาคิด symmetry นะในฉากถัดมาที่จีซูนั่งอยู่บนกำแพงที่เป็นแตกเป็นวงกลมเนี่ยฉากเนี้ย2ข้างเกือบจะเท่ากันแต่ว่าจีซูนั่งเบียดวงกลมตรงกลางเนาะซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็มีฉากข้างๆแต่ว่าตัวจีซูไม่ได้ซิมพอมาถึงฉากของโรเซ่ก็ symmetry เหมือนกันช่วงแรกของเพลงเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้ composition คล้ายเดิมตลอดเลย symmetry non symmetry ไม่สำคัญส่วนใหญ่จะ center ตอนช่วงกลางๆกับช่วงหลังๆมีการใช้ compose แบบข้างๆบ้างหรือแบบเฉียงบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อมองภาพรวมของเพลงเนี่ย true in true นะมันคือ center ต้นจนจบเหมือนมันเล่าเรื่องแบบจบเพลงข้อดีก็คือ composition แบบ center เนี่ยเป็น compose ที่ทำได้ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งฝึกวาดรูปฝึกถ่ายรูปคุณสามารถเทคจาก MV นี้ได้ฉากหลังและตัวคน4 contrast กันกลางรกตัวคน minimal อะไรแบบนี้รวมถึงการเล่นแสงก็ช่วยได้เยอะพูดถึงการเล่นแสง MV เนี้ยได้ใช้อีก2เทคนิคเพื่อช่วยเชื่อมซีนเทคนิคการใช้รูปร่างเพียงรูปร่างเดียว continue ฉากกับเทคนิคการใช้แสงไฟแบบ backlit ในช่วงแรกของเพลงทรงกลมตามสาวๆไปทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นทรงกลมในฉากแสงที่เป็นวงกลมหรือการหมุนกล้องเป็นวงกลม In a way มันเหมือนกรอบรูปที่คอยล้อมผลงานเราให้รู้สึกว่าเป็นผลงานเดียวกันแล้วมันก็เหมือนเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมแต่ละฉากเข้าด้วยกันแต่แล้วในช่วงหลังของ MV เนี่ยมาเป็นรูปทรงแบบเลขาคณิตอย่างนี้ต่ออีกรอบหนึ่งเราก็ continue ไปจนจบซึ่ง embed รูปทรงที่มันจะอยู่ข้างหลังเข้าไปในใจเราอย่างช้าๆทำให้เราค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากวงกลมมันเหลี่ยมขึ้นมันเหลี่ยมขึ้นโอเคมันเหลี่ยมกว่าจะรู้ตัวเพลงก็จบแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าตลอดเวลาที่เราดู MV เรากำลังมองภาพที่ถูกล้อมกรอบอยู่ตลอดเวลาพอพูดว่าล้อมกรอบมันก็จะรู้สึกแคบแต่ MV นี้เราไม่รู้สึกแคบเลยเรารู้สึกโองโถงด้วยซ้ำเพราะว่าเขาใช้วิธีการทำ lighting ข้างหลังที่เรียกว่า backlit
แบ็กลิตเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราเรียนรู้ครั้งแรกตอนที่เราทำซีนดีไซน์เวลาเราดีไซน์สถานที่ที่เล็กมีพื้นที่จำกัดแต่ว่าเราอยากหลอกตาคนดูให้เขารู้สึกว่ามันยังมีความลึกต่อไปอีกนะเราจะใช้วิธีการเติมแสงที่ปลายอุโมงค์ในตอนแรกเนี่ยเรานึกว่ายิ่งวาดให้มันดำมืดยิ่งทำให้ลึกมันจะยิ่งดูลึกเนาะความรู้สึกของพวกเราเนี่ยเหมือนมองลงไปในบ่อน้ำมืดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะมนุษย์เรากับรู้สึกว่าสถานที่นั้นอะโอ่งโถงมากกว่าถ้ามีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์การนำสายตาไม่ว่าจะนำด้วยแอคชั่นหรือเส้นนำสายตาก็ยังคงเป็นสิ่งที่เตะตาและดึงดูดคนดูเสมอคือซีนที่ลิซ่าบอกว่า look at you now look at me ซึ่งแปลว่าแบบว่าอะดูเธอและดูฉันในซีนที่บอกว่าดูฉันเนี่ยลิซ่าก็คือเอามือชี้เข้าที่ตัวเองซึ่งมันก็คือการนำให้คนมองฉันนะ1แล้วใช่ปะยังไม่พอข้างๆเขาขอเดินผ่านนะครับเป็นเส้นนำสายตาซึ่งมันทิ่มเข้าไปหาตัวลิซ่าพอดีมันทำให้ตอนที่เราดูอะเราต้องรู้สึกว่าโอเค you look at me and I have to look at you จริงๆนี่และได้ว่าหลายๆซีนใน MV เนี้ยมุมกล้องมันค่อนข้าง interactive กับคนดูเรารู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาเต้นมันจะมีช็อตหนึ่งที่ลิซ่าโยนเสื้อนอกจากกล้องมันจะดอลลี่เฉยๆแล้วเนี่ยมันเป็นการดอลลี่แบบสวยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมูฟเมนต์ตอนที่ลิซ่าโยนเสื้อมันเป็นแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าเสื้อมันจบตรงนี้ movement ตอนที่กล้องขึ้นมาฉากต่อไปอ่ะคือกล้องอ่ะขึ้นมาจากทิศทางนี้แล้วขึ้นมานอกจากเราจะโดน transition จากการโยนเสื้อแล้วมาเป็นมือแล้วอ่ะเรายังรู้สึกว่าเหมือนเรา dive หัวลงไปตามเสื้อเนี่ยเราก็ dive กลับขึ้นมามันเหมือนกับว่าเรากำลังเต้นไปกับคนร้องถ้าเกิดว่ามีใครเคยแบบว่าเต้นรำคู่กับคนอื่นอะเวลาที่เราเต้นและเขาเต้นนะมันจะมีความแบบว่าสบสายตามองหน้ากันอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบมันเป็นมุมกล้องแบบสวยแบบซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไปกับเราน้องคนนึงบอกว่าดูแล้วหนูอยากลุกขึ้นมาเอาเหล้าลาดตัวเองมุมกล้องสเวย์เด้งๆอย่างเงี้ยก็ถูกใช้เยอะในฉากแดนซ์ซึ่งจริงๆเราก็ tempting ที่จะเรียกมันว่ามุมกล้องรถบัมนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่เพลงรถบัมลงไปเนี่ยตอนที่เจนนี่ฮายุละตั๊อย่างเงี้ยกล้องก็อย่างนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าลองดูดีๆตอนรอบนี้มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอยากจะเต้นตามหรอกแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึก impact เรารู้สึกถึงความแรงของหน้ากวนตีนของเจนนี่ที่บอกว่าแบบชอบปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกล้องมันแบบอย่างเงี้ยมันยิ่งดูแบบซึ่งมันช่วยย้ำการเข้าสู่ท่อนฮุกของเพลงด้วยสีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ MV เนี้ยใช้เชื่อมแต่ละฉากเข้าหากันทริคที่เขาใช้เนี่ย O but go เอาสีของคนไปไว้ที่ฉากหลังเอาสีของฉากหลังมาไว้ที่คนเอาสีของฉากเก่ามาใส่ฉากใหม่ซีนแรกของเจนนี่เป็นสีฟ้ายกเว้นตรงส่วนใบหน้าที่สาดแสงสีขาวแล้วก็ทาลิปชมพูนอกจากจะทำให้เจนนี่ดูอุ่นคอนทราสต์กับฉากหลังแล้วเนี่ยยังลีดไปสู่ฉากของจีซูถัดไปที่เป็นสีชมพูแต่ผ้าปิดตาอันแรกก็ยังไม่ลืมที่จะแทรกสีฟ้าของฉากก่อนมานิดนึงด้วยแล้วก็ค่อยๆไล่จากชมพูไปแดงไปฟ้าแล้วฉากต่อไปก็เป็นฟ้าที่มีแดงเข้มขึ้นแล้วโรเซ่เนี่ยถึงค่อยได้มีสีมากขึ้นในทีมสัตว์มาก็คือเพิ่มเขียวขึ้นมาซึ่งเรายังไม่รู้สึกตกใจมากเพราะว่าเขียวมันยังเป็นสีโทนเย็นยังพอไปด้วยกันได้กับสีฟ้าอยู่แต่เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีสีมากขึ้นแล้วนะจากที่3ซีนแรกมันค่อนข้างที่จะโมโนโครมมาซีนที่4เนี่ยเริ่มจาก colorful แล้วเราชอบซีนที่ใส่ฮูดดี้สีดำอันนี้มากเพราะมันเท่มันเหมือนมันล้างพันเลตตาของเราด้วยการปรับดำล้างตาเราก่อนที่จะเริ่มซีนใหม่เพราะว่าซีนต่อไปเนี่ยเป็นซีนที่ colorful แล้วแต่ colorful เนี่ยโผล่มาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีและพาเลตที่ใช้ colorful เนี่ยก็คือพาเลตที่เราเห็นมาตลอดช่วงก่อนหน้าแค่amp up สีขึ้นเวลาที่เราป้อนสีหรือป้อนอะไรเยอะเกินไปให้กับคนดูในครั้งเดียวคนดูจะเกิดการช็อกน้ำคนดูเนี่ยก็เหมือนปลาทองที่อยู่ในอ่างปลานะคะถ้าเกิดว่าจู่ๆเราตักเขาแล้วโยนเข้าไปในอ่างที่แบบว่าเต็มไปด้วยปลาอื่นแล้วก็มีน้ำที่ pH เปลี่ยนไปน้องปลาทองของเราก็จะช็อกแล้วก็ตายแต่เราจะยังเห็นการเอาสีฟ้ากลับมาอยู่เรื่อยๆนะเจนนี่ติดกลิตเตอร์สีฟ้าที่ตาทำให้ฮาร์โมเนียสกับฉากพอติดกลิตเตอร์ที่ตาอย่างเงี้ยมันทำให้สีของฉากเข้ามาอยู่ในตัวเจนนี่ก็เลยแบบว่าทั้งที่สีเยอะแต่ก็ดูกลืน
แล้วพอตาเราเริ่มชินกับสีที่เขาป้อนเข้ามาให้ หลังจากนั้นเราจะเห็นการสลับสีแบบตุ๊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 บแต่ถ้าเกิดว่าคุณช่างสังเกตอะในซีนเต้นในหิมะลิซ่าผมเป็นสีชมพูมาเจนต้าชัดเจนมากอะและเป็นสีที่เด่นโดดออกมาจากสีอื่นในซีนเลยและซีนหลังจากนั้นนะก็เป็นซีนของเจนนี่ที่เป็นสีม่วงมาเจนต้าเช่นกันลองเทคสิ่งที่เราพูดอันเนี้ยเรื่องการ carry สีไปซีนถัดไปแล้วกลับไปดู MV อีกรอบหนึ่งดูคุณอาจจะสนุกกับการเดาซีนต่อไปมากขึ้นเพราะว่าเราใช้วิธีเนี้ยแอบเดาซีนต่อๆไปได้ลองเล่นดูอาจจะแบบเป็นเกมเอาไปเล่นกับเพื่อนทำไมถึงต้องมีมาโทจักเพราะว่าครั้งหนึ่งอาณาจักรกรีกโรมันเคยไปไกลจนถึงอียิปต์หรอ And that's how you like that. And if you like my analysis of this video, don't forget to like and share and maybe subscribe to my channel. I'll see you again soon. Bye.